สวัสดีครับมาชมขั้นตอนการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือ LFP 12 โวลต์กันนะครับผมจะใช้แบตเตอรี่ก้อนเล็กทั้งหมด 4 ก้อนนะครับเพื่อที่จะให้ได้โวลต์ออกมา 12 โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่มือ 2นะครับที่ผมสั่งมาจาก Lazada เขาขายเป็นแพ็คนะแล้วเขาก็แถมบัสบาร์มาให้ด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยซึ่งผมซื้อในส่วนของตัวนี้ซึ่งเป็น BMS ก็คือ Battery Management System นะครับเป็นไม่สมาร์ทนะตัวนี้เขามีวิดบาลานซ์มาให้ด้วยสามารถบาลานซ์ได้ในตัวนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจสเปคเท่าไหร่สามารถดิชาร์จได้ด้วยอัตราความเร็ว 40 แอมป์ชาร์จด้วย 40 แอมป์เหมือนกันนะครับก็เอามาประกอบใช้เลยเราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าอะไรนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเล็กสำหรับ4 สตริงหรือการต่อ 4 ก้อนนะครับที่เขาเขียนสเปคตามหน้าร้านของเขาก็คือตัวนี้สามารถที่จะรองรับได้ 4 ก้อนเท่านั้นโดยที่ตัวขั้วนะครับเขาจะอยู่แบบนี้ตัวนี้คือตัวขั้วลบเส้นที่0คล่อมก้อนที่1 2 3 4เนี่ยครับเขาจะเป็นแบบนี้ซึ่งก็ต้องเรียงตามลำดับนะครับแล้วก็ผมสั่ง Active Balance มาต่างหากนะครับผมไม่ได้ใช้บาลานซ์ของตัว BMS อย่างเดียวนะครับอย่างตัวนี้ที่เขาเขียนไว้ตรงเนี้ยตัวหนังสือเนี่ยนะครับตัวนี้ลิเธียมฟอสเฟต CS 12 โวลต์ BMS นะครับผมสั่ง Active Balance มาแยกมากลัวจะเร็วไม่พอตัวนี้เป็น Active Balance 5 แอมป์นะครับก็ต้องต่อเหมือนกันในการเชื่อมต่อนะครับเราก็ต้องจับคู่คล่อมแบตให้ตรงกันตัวนี้ B ลบนะครับก็จะมี B ลบ B ลบก็คือก้อนที่0นั่นเองอ้างอิงเป็นขั้วลบนะครับ Active Balance ทางซ้ายนะครับแล้วก็ตัวสายจาก BMS ทางขวาซึ่งปกติแล้วพอคุณเทียบกันเนี่ยเทียบกันไม่ยากนะครับตามคู่มือนะอย่างตรงนี้เขาก็จะมีสายมาให้เราต้องเทียบสีให้ตรงกันนะครับปกติแล้วตรงนี้เขาจะเป็นอยู่มุมนี้เนี่ยครับสายสีดำเส้นขวาสุดก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวก็คือเป็นเส้นที่1คอมแบตก้อนที่1สีเหลืองก้อนที่2 3 4ทั้งหมด4ก้อนเช่นเดียวกันเราก็ต้องจับคู่สีดำกับสีดำคู่กันเอามาใส่หางปลาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่หางปลาแล้วเดี๋ยวมาประกอบก็จะเห็นภาพนะครับตัว BMS เขาก็จะมีคู่มือมาให้ถ้าเราเรียงตามลำดับเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ก้อนที่1 2 3 4เขามีคู่มือแบบนี้มาให้ด้วยมาพร้อมกับตัว BMS เล็กตัวนี้นะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดเลยเดี๋ยวคุณสามารถสั่งซื้อมาประกอบเองได้ถ้าจะเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ที่ต้องใช้อีกก็คือหางปลาเราจะรวบหางปลาแล้วขันน็อตเข้าไปแบบนี้นะครับผมมีตัวต่อตัวนี้เป็นขั้วต่อสายไฟสามารถที่จะแคมบีบต่อกันได้นะครับแล้วก็มีหางปลาแบบขันเข้ากับตัวนี้เอาไว้ขันตัวสายแบตเตอรี่เนี่ยครับสายใหญ่ตัวนี้ใส่หางปลาแล้วก็ขันเข้าไปนะครับรวมถึงผมมีสายที่จะเอามาต่อด้วยตัวนี้เป็นสาย 10 AWG นะครับสามารถที่จะสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ถ้าเกิดใครต้องการแบต12 โวลต์ก็สายใหญ่ดีกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นสายที่เขานิยมกันตามมาตรฐานผมซื้อสายเท่ากับ BMS นะตัวนี้เป็นสายที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ10 AWG ตรงนี้นะผมก็ซื้อสายขนาดเดียวกันตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับที่เขาเขียนไว้เช่นเดียวกันก็คือ10 AWG ตรงนี้เท่ากันนะครับถามว่าเราสามารถซื้อขนาดไหนได้บ้างซื้อขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่ว่าผมก็เทียบกับแบตเตอรี่ไซส์เขาให้มาเท่านี้ผมก็ซื้อเท่ากันเพื่อเอามาต่อไปใช้นะครับสำหรับตัวถัดมาก็จะเป็นฉนวนตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์ฉนวนเราติดข้างแบตเพื่อที่จะติด BMS ติด Active Balance นะครับเพราะว่า Active Balance ด้านล่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันแหลมๆเราต้องติดฉนวนเข้าไปก่อนแปะเข้าไปนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นครีมแล้วก็เป็นเทปตัวนี้เป็นเทปใยสับปะรดที่เขานิยมใช้กันเพราะว่ามันเหนียวและก็แน่นดีแล้วมันไม่ยืดหยุ่นด้วยพอติดไปแล้วมันก็แน่นหนึบนะครับมีเท่านี้เท่าที่จำเป็นนะครับส่วนอื่นก็จะเป็นหางปลาอีกแบบหนึ่งแล้วแต่คุณนะครับแล้วก็ผมจะมีการบัดกรีด้วยนะเพราะว่าผมมั่นใจมากกว่าผมจะแคมป์เหมือนกันแหละแต่ว่าจะบัดกรีเพิ่มนะครับแล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่เรามาเรียงแบตเตอรี่แล้วก็
ใส่บัสบาร์กันก่อนเลยนะครับที่ตัวแบตเตอรี่จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบมาให้นะครับขั้วบวกก็ชัดเจนฉะนั้นคุณจะต้องสับวางแบตเตอรี่ให้ถูกต้องโดยหาจุดอ้างอิงนะครับถ้าต้องการที่จะอ้างอิงขั้วลบผมก็คิดว่าเอาขั้วลบเป็นด้านซ้ายก็แล้วกันนะครับลบบวกฉะนั้นตัวเนี้ยจะต้องเป็นลบสลับกันแม่นๆนะครับบวกกับลบบวกแล้วก็กับลบนะครับถัดมาก็เป็นบวกตัวนี้ต้องเป็นลบนะครับก็จะเป็นสับวางกันแบบนี้ในการต่อเริ่มต้นตัวนี้เราจะใส่สายสีดำนะครับคุณก็ค่อยๆใส่บัดบาร์ต่อกันเหมือนกรณีที่เราต่อแบตเตอรี่เล็กนะครับมันก็เหมือนกันก็มีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับต่อกันตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครบแล้วโอเคนะครับพอเสร็จแล้วขันน็อตเบาๆจากนั้นค่อยใส่เทปพันเทปที่เป็นเทปใยสับปะรดนะครับเราก็ใส่น็อตคร่าวๆไปก่อนนะครับแล้วขันให้พอตึงมือเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีการปรับเรามีการดูระยะรวมถึงเราจะต้องใส่หางปลาของสายไฟอีกนะครับตัวนี้ก็ขันรวมๆไปก่อนนะครับจริงๆถ้าคุณมีแผ่นรองบริเวณนี้คุณก็ใส่แผ่นรองด้วยอาจจะเป็นแผ่นบางๆแผ่นกันกระแทกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับคุณนะว่าชอบแบบไหนเพื่อที่จะใส่ให้มันมีระยะห่างระบายความร้อนได้นั่นเองนะครับของผมเนี่ยในการจัดนะครับผมมีการสอดฉนวนที่เป็นแผ่นแบบนี้เข้าไปตรงกลางเล็กน้อยไม่ได้ใช้ฟองน้ำเหมือนคนอื่นหลายๆท่านนะครับเพื่อให้มีระยะห่างของแบตเตอรี่เล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็จับให้ชิดๆไม่ควรจับด้านบนให้ชิดนะครับควรจับตรงกลางเสร็จแล้วก็ขันน็อตให้พอแน่นนะครับเพื่อที่จะให้เราติดเทปสับปะรดได้สวยๆแน่นๆแล้วก็ตั้งตรงอยู่นะครับเพื่อความมั่นใจรอบสุดท้ายผมจะเช็คโวลต์เตจเป็นลำดับนะครับมาดูกันว่าโวลต์ตกคล่อมจะเป็นเท่าไหร่ในแต่ละชุดถูกต้องหรือเปล่านะครับเริ่มต้นจากตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับตรงนี้แล้วก็ขั้วบวก 3.59 ถูกต้องตรงนี้ขั้วเดียวกันมาตรงนี้7โวลต์นะครับตรงนี้นะเขาต้องเพิ่มขึ้นทีละประมาณ 3.5 นะครับแล้วก็ข้ามมาตัวนี้เป็น10โวลต์ถูกต้องบวกขึ้นมาเท่ากันแล้วก็มาตรงนี้14.4 นะครับนี่คือโวลต์สูงสุดของแบตเตอรี่ที่เป็น LFP หรือลิเธียมฟอสเฟตนะครับก็โอเคถูกต้องครับไปสเต็ปต่อก้อนเล็กเราสามารถตะแคงอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่ทำไม่ได้นะครับมันจะหนักมากโอเคเพื่อความสวยงามผมก็แค่ตะแคงเฉยๆโอเคพร้อมแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมสายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายชุดนี้ผมจับคู่กันเรียบร้อยแล้วโดยการเอาสีดำมาคู่กับสีดำนะครับอย่างที่เห็นใส่เป็นหางปลาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะแล้วก็บัดกรีด้วยผมบัดกรีปลายสายให้มั่นใจว่ากระแสไฟเดินสะดวกนะครับก็โอเคเป็นคู่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่ที่1สีดำกับสีดำนะครับแล้วก็เส้นที่2สีแดงของเส้นนี้กับสีเขียวนะครับมันจะคู่กันนะครับเรียงลำดับเรียบร้อยแล้วแล้วก็บริเวณสายตัวนี้ผมเข้าหางปลาเรียบร้อยแล้วโดยการใช้ตัวครีมแคมขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วแล้วก็บริเวณนี้ก็ต่อสายมาใช้งานตรงนี้เป็นปลายสายขั้วลบเอาไปขันเข้ากับชาร์จเจอร์ได้เลยผมใส่ตะกั่วเล็กน้อยเพื่อให้ตัวสายทองแดงมันไม่หลุดออกจากกันนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะทรงนี้มันสามารถปรับรูปได้เป็นแบนๆได้นะครับเข้ากับช่องของโซลาร์ชาร์จเจอร์พอดีนะครับซึ่งกระแสไฟไม่ได้มากมายอะไรเพราะว่าของผมเนี่ยเป็นแผง150 วัตต์เท่านั้นเองนะครับก็เป็นชุดเล็กๆก็เลยไม่ต้องพิถีพิถันกับสายไฟให้มากมายนะครับแต่ก็เส้นใหญ่เพียงพอนะขั้นตอนถัดไปนะครับ
ส่วนที่เป็น Active Balance ผมเอาไว้ด้านนี้เพราะว่าผมเช็คสายแล้วพอเราเอา Active Balance ไว้ฝั่งทางนี้นะครับสายมันจะอ้อมมาถึงกันพอดีตรงนี้เพราะว่าสายของตัว Active Balance ยาวกว่านะครับก็ประมาณนี้นะอย่าเพิ่งเสียบนะครับให้เราเข้าสายให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาใส่นะครับในการใส่สายก็ไล่ตามลำดับที่เห็นตรงนี้นะครับตามคู่มือเลยสีดำใส่กับแบตขั้วลบขั้วที่1นะครับขั้วศูนย์เองคือตรงนี้เราก็เอามาขันรวมกันกับขั้วที่เป็นขั้วลบครับลองสังเกตตามคู่มือนะครับก็ขั้วแบตเตอรี่ลบขันกับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ขั้วแบตเตอรี่ลบเอาสีดำมาใส่ด้วยเนี่ยสังเกตดูนะครับจะมารวมกันที่ตรงนี้ก็เอามาขันรวมกันเลยนะครับขันเบาๆก่อนนะโอเคถัดไปไล่ลำดับครับเส้นที่2ครับเส้นที่2ก็คือเส้นสีเขียว2ช่องนี้นะครับผมก็จะขันลูกนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคตามนี้ถัดมาสีเหลืองครับเป็นการค่อมก้อนที่2ครับจะค่อมตรงไหนก็ได้นะครับผมก็จะค่อมก้อนนี้แล้วก็สุดท้ายเส้นสีแดงครับค่อมก้อนที่4ก้อนสุดท้ายหมายความว่าก็เป็นการค่อมขั้วบวกเลยนะครับเราก็จะเอามาใส่รวมกันโดยที่ให้ขั้วแบตอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเขาต้องนำกระแสไฟสูงกว่าขั้วบาลานซ์เนี่ยอยู่ด้านบนจะถูกต้องมากกว่าโอเคเสร็จแล้วก็ตามนี้ครับเราก็จะได้ขั้ว2ขั้วเป็นขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกไปใช้งานนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยค่อยๆขันน็อตให้แน่นครับเพื่อความถูกต้องนะครับให้คุณเช็คสายอีกรอบหนึ่งดูว่าขั้วที่เป็นขั้วสีดำถูกต้องนะครับสเต็ปที่1แล้วก็ถัดมาเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวอยู่ตรงก้อนที่1ถัดมาเป็นสีเหลืองสีแดงถูกต้องนะครับโอเคลำดับถัดไปเป็นการต่อตัว BMS นะครับก็เสียบไฟเข้าไปเลยถัดไปครับส่วนที่เป็น Active Balance นะครับเราก็อ้อมสายไฟมาเสียบฝั่งนี้โอเค Active Balance ไฟติดแล้วครับเมื่อแบตเตอรี่พร้อมแล้วนะครับก็ต่อโวลต์มิเตอร์เพื่อเช็คโวลต์ตกคล่อมระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับขั้วนี้ออกมาจาก BMS นะแล้วก็สีแดงตัวนี้สีแดงที่เป็นขั้วนี้ออกมาจากขั้วบวกตรงนี้นะครับผมจะทดสอบให้ชมนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้โอเค 14.39 นะครับก็เกือบ 14.4 พร้อมใช้งานครับ BMS จ่ายไฟเรียบร้อยทุกอย่างไฟออกมาน่าจะครบถ้วนนะครับการประกอบแบตเตอรี่ก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็เป็นการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต4ก้อนเพื่อให้ได้ไฟ12โวลต์โดยประมาณนะครับแต่จริงๆก็คือได้ 14.4 เวลาที่เราเอาไปใช้งานก็ต้องหาตัวแปลงด้วยนะบางทีตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าเราต้องการแค่12กว่าๆนะครับฉะนั้นคุณจะต้องหาตัวแปลงด้วยผมหาตัวแปลงมาเรียบร้อยแล้วก็ผมจะไปชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่แพ็คของผมด้วยที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้พอเอาแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตไปรับไฟจากโซลาร์เซลล์
นะครับก็จะต้องแปลงตัวนี้ผมใช้ตัวแปลงซึ่งเป็น Input 8 ถึง 36 โวลต์แปลงออกมาเป็น 12.6 โวลต์ 10 แอมป์เอาไปชาร์จแบตเตอรี่อื่นได้ด้วยเอาไปใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยครับเพราะว่า 12.6 โวลต์ตัวนี้เป็นตัวแปลง DC to DC นะครับลดแรงดันนั่นเองก็เอาไว้ใช้แปลงไปใช้งานนะครับหาซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ใต้คลิปเอาไว้ให้นะครับในการประกอบแบตเตอรี่ก็มีเพียงเท่านี้อาจจะต้องใช้เวลาในการทำส่วนประกอบในการวัดกรีในการแคมสายเพิ่มเติมนะครับส่วนผมก็เอามาประกอบให้ชมง่ายๆแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆพร้อมส่วนประกอบใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการซื้ออะไหล่ซื้ออุปกรณ์ก็ตามลิงก์ใต้คลิปทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ตัวนี้เป็นเซตเล็กสำหรับใช้งานกับกล้องวงจรปิดใช้งานกับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตและพวกนี้เล็กน้อยนะครับเก็บประจุไม่ได้เยอะเท่าไหร่เก็บได้30 แอมป์ซึ่ง30 แอมป์ก็พอใช้เล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ